เราดีใจมากที่ทุกคนบอกว่าคลิปเราทำให้ทุกคนรู้สึก productive แล้วก็อยากหาอะไรทำนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาทำนู่นทำนี่เป็นเพื่อทุกคนเองค่ะand journeys of people doing my workout. Subscribe and also take that nice and slow, guys, and just go. Do this and smash our abs. เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะช่วงนี้เรากลับมาไดเอทแล้วนะคะก็เลยแบบพยายามจะหาเวลาออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยวันละ10 นาทีอะไรเงี้ยอย่างถ้าเกิดแบบทำแล้วมันเวิร์กอะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นคลิปแยกให้กันเป็นไดเอทวอล์กอะไรอย่างงี้เสียยังไม่ตื่นเลยอะปกติแบบทุกคนจะเห็นว่าเรากินอะไรนะเรากินเลยนะปกติทุกคนจะเห็นว่าเราชอบกินเมนูแบบว่าขนมปังกับไข่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เปลี่ยนอ่ะจ้ะเพราะเป็นขนมปังกับกล้วย จะเป็นเมนูยอดฮิตหลังจากออกกำลังกายเสร็จนะเป็นเมนูเช้าที่ง่ายแสนง่ายแล้วก็เฮลตี้อยู่ประมาณนึงนะจ๊ะอันนี้คือที่ปิ้งขนมปังอันปัจจุบันใหญ่อยู่ขนมปังโฮลวีตอันนี้อร่อยแต่กล้วยมันงอมไปหน่อยอะไม่หน่อยก็เยอะอยู่เว้ยท้องร้องได้ยินมาปิดท้ายด้วยน้ำผึ้งนะคะอุ๊ยเดี๋ยวเราค่อยไปกินกาแฟข้างนอกนะคะตอนเช้ากินนมไปก่อนตาดาอร่อยทุกคนอร่อยเดี๋ยวจะเล่ากิจกรรมวันนี้ให้ฟังคร่าวๆนะคะจริงๆวันนี้ไม่ได้มีงานถ่ายไม่มีอะไรแต่ว่าเราจะมีไปคุยงานกันข้างนอกก็เลยว่าเดี๋ยวเราออกไปซื้อกาแฟแล้วก็ไปนั่งรอเวลาข้างนอกเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะไปร้านหนังสือนี้ด้วยมันชื่ออะไรคิโนคุมิยะเห็นเขารีวิวกันแล้วแบบฉันอยากไปมากเลยอะที่เป็นหนังสือโซนต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยก็เลยเดี๋ยววันนี้ไปอัปเดตซื้อหนังสือกันทุกคนแล้วก็มีเรื่องจะอัปเดตว่าเดี๋ยวนี้เรามีความแบบใช้ Notion เป็นมากขึ้นแล้วนะจ๊ะจำได้ไหมที่อยากให้สอนน่ะตอนนี้ฉันก็แบบว่าไปลองเล่นดูแล้วก็เริ่มเข้าใจน้องมากขึ้นนะคะถ้าเกิดใครไม่รู้จัก Notion นะคะเขาเป็นเหมือนแบบแพลตฟอร์มที่ให้เราสามารถเข้าไปสร้างปฏิทิน list to do planner checklist อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้ซึ่งมันจะสามารถ organize ได้หลายอย่างมากชาวต่างชาติใช้เยอะมากอาจจะด้วยความที่แบบมันสามารถ organize ได้หลายๆอย่างก็คือเรื่องเรียนก็ได้การทำงานก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราใช้ไปมันจะรู้สึก productive คนเขาก็เลยชอบใช้กันนะคะเดี๋ยวจะให้ดู Notion เราตอนนี้มันแบบว่าตะมูตะมีมากเอาละค่ะเราจะอยู่เป็นช่องเล็กๆทุกคนมันน่ารักมากอันนี้เป็นเทมเพลตที่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาแจกนะคะนะก็เลยไปโหลดตามมาแล้วก็เอามาปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือมันน่ารักมากมันจะเป็นแบบโฟลเดอร์ใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นโฟลเดอร์ย่อยๆที่เราสามารถกดเข้าไปได้คือเราสามารถแบบตกแต่งเองได้ตามใจชอบเลยว่าอยากจะวาง weekly agenda ไว้ตรงไหนอะไรยังไงหรือเนี่ยแบบพวก habit tracker อะไรต่างๆก็เซตติ้งได้ทุกคนดูคือแบบมันสามารถใส่รูปใส่อะไรได้เองตามใจชอบอันนี้ก็คือเป็นตัวกิฟต์ที่แบบน่ารัก
น่ารักมากทุกคนดิมันก็จะเคลื่อนไหวแบบเนี้ยแล้วน้องก็แบบน่ารักกรุบกริบนะคะสมมติว่าถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนเป็นไอคอนอื่นๆก็ย่อมได้ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เป็นหน้าแดชบอร์ดใช่ไหมก็เลยเอาพวกอะไรน่ารักมานะคะแล้วก็ด้วยความที่ฉันอินการออกกำลังกายอยู่ก็เลยมีเมนูสารพัดอย่างตรงนี้ พอมันเปิดมาได้อารมณ์อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะเข้ามาใช้ทุกวันอยากจะเข้ามา productive ในนี้ทุกวันมาจดนู่นเช็คลิสต์นี่ต่างๆถ้าเกิดใครเพิ่งเคยใช้ Notion นะคะแนะนำว่าให้ไปลองใช้แบบเทมเพลตดูก่อนก็คืออย่างใน Notion เนี่ยเขาจะมีเทมเพลตให้ทุกคนด้วยมันก็จะแบบแล้วแต่เลยว่าทุกคนอยากลองทำแบบไหนอาจจะเป็น reading list อะไรอย่างเงี้ยเป็น class note อะไรต่างๆก็มีนะคะถ้าเกิดใครแบบเป็นนักเรียนฟีลว่าต้องเรียนอะไรกี่โมงส่งงานอะไรบ้างก็คือมาทำใน Notion มันจะแบบเป๊ะปังมากแล้วก็ Notion นอกจากเราจะใช้งานเชิงส่วนตัวใช่ไหมอีกอย่างนึงที่เหมาะมากก็คือทำงานแบบทีมนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีหลายเครื่องมือมากแบบมันสามารถสร้างบอร์ดทำงานได้ติดตามสเตตัสการทำงานได้แล้วก็แบบอีกหลายเครื่องมือเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีประโยชน์มากๆนะคะถ้าเกิดแบบทุกคนมีโอกาสได้ลองก็จะดีมากเลยถ้าเกิดใครอยากลองใช้เดี๋ยวนัดแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะน่ารักจริงๆดูดิกรุบกริบที่สุดอะแล้วก็จะมีคนถามถึงเรื่องความ productive ตลอดว่าทำยังไงให้แบบ productive อะไรเงี้ยจริงๆอะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะด้วยแบบเราเป็นฟรีแลนซ์ด้วยหรอมั้งคือฟรีแลนซ์เป็นคนที่รับงานเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางครั้งที่เราว่างจะรู้สึกแบบแปลกๆในใจอันนี้เรารู้สึกนะเรารู้สึกแบบเอ๊ะทำไมฉันว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยชอบไปหาอะไรทำแต่อยากจะบอกทุกคนเหมือนกันว่าถ้าเกิดแบบบางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำอะไรไม่ได้อยากแบบ productive หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรร่างกายไม่จำเป็นต้องคิดอะไรหรือเคลื่อนไหวตลอดเวลาก็ได้พักบ้างนะคะเราแต่งจอ iOS ใหม่ด้วยน่ารักปะมีอันนี้คือแบบว่าเอาไดคัต iOS 16 ที่มันลากได้เองเอามาแต่งแล้วก็เคสเปลี่ยนใหม่ล่าสุดไปนี้เดี๋ยวแปะพิกัดให้ที่ดาขนตานี้ของ Kiss Me เฮโรอีนอ่ะมันจะทำให้ขนตาเราเด้งแบบไม่มีคำอธิบายอย่างนี้เลยทำไมมันถึงแบบขนาดนี้เนี่ยนี่มันคือน้ำขังเมื่อคืนด้วยซ้ำอ่ะคุยงานเสร็จแล้วครับเรียบร้อยร้อนมากร้อนจริงๆร้อนสุดๆเลย หลังจากนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะชิลแล้วเราก็จะหาทำกันต่อไปนะคะสถานีต่อไปเราจะไปซื้อหนังสือกันค่ะนี่ไม่ได้ไปเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่เวิร์กช็อปเสร็จเลยนะเนี่ยวิโลคันนั้นน่ารักอะ You see Little หูปิกาจูข้างบนของมันไว้I've been out of my head, can't get out of bed. Too much on my brain, but got it good, can't complain. It's like I'm losing my mind. น้องแอมสั่งอะไรไปอ๋ออันนี้เหรอโคอุด้งท็อปเวฟอิคุบะซาคือพูดญี่ปุ่นแล้วยังแบบฝรั่งอยู่เลยมันใหญ่ขนาดนั้นให้ชิมน้ำที่ได้นี่โซครีมมี่มากเลยอะไม่รู้ว่าจะกินยังไงดีเลยช่วยมันหนุกมากเลยถึงว่าแล้วจ้าเดี๋ยวนี้เวลาจะออกไปไหนใช่ป่ะยิ่งฤดูฝนอะไม่ค่อยอยากจะกลับเย็นเลยอะเพราะมันจะมีอยู่วันนึงไม่แน่ใจว่าทุกคนแบบได้ข่าวหรือเปล่าวันนั้นฝนตกหนักมากแล้วเราไปอีเกียรถติดมากอะติดแบบเธอปกติฉันไปอีเกียครึ่งชั่วโมงแต่กลายเป็นว่าฉันไปอีเกีย3 ชั่วโมงแล้วไม่ถึงด้วยฉันแบบคือแบบเข็ดมากอะหลังฉันเข็ดมากเลยอะร้านคิโนคุมิร้านทำไมชอบจำผิดร้านคิโนคุนิยะน่ารักอะดูดิชอบความห่ออย่างนี้มาให้อย่างแรกเลยคือ
How to Present มากโอ้เป็นน้องโตโตโร่อันเขียวสุดคิ้วเราชอบที่ข้างหน้ามันเป็นนิ่มๆอ่ะหน้าปกหนามากน่ารักมากนะคะแล้วก็ถึงจะไปร้านที่ขายหนังสือต่างชาติต่างประเทศเยอะมากแต่เราก็ได้ภาษาไทยมาหมดได้อันนี้มาอีก2 เล่มแล้วก็มีอันนี้เป็นซองจดหมายที่เป็นเซตนะคะแล้วก็มีอันนี้อีกอันนึงอันนี้เป็นไม่ค่อยเห็นโพสต์อิททรงนี้แพคเกจจิ้งมันน่ารักความญี่ปุ่นนี่มันน่ารักมากจริงๆนี่เลยเป็นสิ่งที่ได้มาจากร้านคิโนคุนิยะนะคะน่ารักมากเฮ้ยขอลองเปิดน้องโตโตโร่ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง Oh my god Oh my god สาวแต่หน้าก็จะมีลายแตกต่างกันไปนะคะแต่ก็เป็นสมุดที่มีเส้นบรรทัดจะดูหน้าหลังน่ารักไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวมีอะไรจะมาเขียนใส่นี้เก็บไว้หรือว่าปริ้นรูปภาพมาแปะน่ารักเนาะน่าจะแบบว่าเป็นชุดนอนที่มีสีสันมากที่สุดเท่าที่เคยครอบครองมานะคะเป็นชุดนอนของ Happy Sunday นั่นเองครับฉันเหิมมากโอ้แล้วก็จะแนะนำหนังสือให้ทุกคนด้วยมันคือเล่มนี้It Ends With Us นะคะของ Colleen Hoover นั่นเองคือนัทอะอยากหาอะไรอ่านใช่ปะก็เลยเสิร์ชเข้าไปใน BookTok แล้วเล่มเนี้ยติดทุกโผติดทุกคลิปว่าแบบเป็น recommend ว่าต้องอ่านซึ่งมันไม่มีฉบับแปลไทยนะคะจากที่ไปหามานี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคนั้นฉันอ่านอังกฤษก็ได้เห็นไหมทุกคนว่าจริงๆแบบความ productive แบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่มีอะไรทำเป็นสาระเสมอไปอย่างวันนี้จริงๆก็มันไม่ได้เป็นการทำงาน100%ขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าวันที่ productive อ่ะคือวันที่เราสามารถทำทุกอย่างที่เราตั้งใจได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ครบถ้วนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตั้งใจไว้ว่าเราจะพักผ่อนเราจะมีเวลาดูซีรีส์อยากทำอันเนี้ยแล้วเราได้ทำอ่ะก็คือแบบว่าเราจัดการเวลาได้ดีแล้วไม่จำเป็นว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีสาระหรือไม่มีสาระก็ได้การพักก็เป็นส่วนหนึ่งของความ productive เหมือนกันอยากอ่านอะไรก็อ่านไปเพราะว่านะก็ไม่ได้อ่านแบบพวกหนังสือพัฒนาตัวเองเพื่อความ productive อะไรแบบนั้นเหมือนกันนี่ก็คืออ่านแนว romance อยากน้ำตาไหลอะไรเงี้ยตอนแรกมีความสงสัยว่าจะซื้อเป็นอีบุ๊กหรือว่าเป็นหนังสือเล่มๆดีสรุปแล้วว่าเราชอบหนังสือเล่มมากกว่าเพราะว่าแบบมันได้ยินเสียงแบบแล้วมันดื้อ นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าถ้าเกิดจะซื้อนิยายภาษาอังกฤษมาอ่านจะไม่อ่านพวกฆาตกรรมสืบสวนเลยเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกใบ้อะไรฉันมาสักนิดเดียวฉันก็คงผ่านไปแล้ว นี่กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้3 ทุ่มจะครึ่งแล้วเธอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีสำหรับทุกคนนะคะแล้วก็สามารถแบบอยู่เป็นเพื่อนทำนู่นทำนี่ได้เนาะเพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย